ผมงอกกลับมาดำนุ่มสลวยเงางามใช้2 อย่างเองนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่จะทำให้ผมงอกเปลี่ยนมาดำแล้วก็นุ่มสลวยไร้รังแคด้วยนะคะให้ใช้ข้าวสารประมาณ1 ถ้วยล้างน้ำ2 หนหรือซาว2 หนนั่นเองเพราะว่าในข้าวสารมีวิตามิน B จะช่วยให้ผมนุ่มสลวยแล้วก็เป็นเงางามช่วยล้างสารเคมีตกค้างด้วยจริงๆแล้วในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ใช้น้ำซาวข้าวอย่างเดียวแต่เมื่อเราจะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นเนี่ยเราก็เพิ่มเปลือกส้มเข้าไปด้วยนะคะเปลือกส้มเนี่ยมีวิตามินซีมีสารต้านอนุมูลอิสระหลังจากเราซาวข้าวเป็นครั้งที่2แล้วนะคะให้เราเทน้ำใส่ในถ้วยแบบนี้ไม่เอาเมล็ดข้าวนะคะแล้วก็ส้มอย่างน้อย1 ลูกนะคะให้แกะเราเอาเฉพาะเปลือกแกะเปลือกเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวแต่ว่าต้องเอาน้ำซาวข้าวเนี่ยไปตั้งน้ำก่อนก็คือเหมือนกับเอาไปต้มรวมกันให้เดือดเพราะว่าในเปลือกส้มเราต้องการน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มนะคะเทลงไปในน้ำซาวข้าวเลยแล้วก็รอจนเดือดคนนะคะหมั่นคนเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออกหลังจากที่ต้มเดือดแล้วนะคะแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเปลือกส้มออกมาแล้วแนะนำให้เราเทใส่ภาชนะที่เป็นแก้วรอให้เย็นแล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นอย่างน้อยประมาณ3 วันนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ทั้ง2 อย่างเนี่ยทำปฏิกิริยารวมกันแล้วก็จะเพิ่มความนุ่มแล้วก็ลดรังแคด้วยนะคะที่สำคัญจะช่วยให้ผมงอกใหม่เนี่ยดำนุ่มสลวยแล้วก็เป็นเงางามมีความแข็งแรงนี่คือหลังจากที่พี่แช่ตู้เย็นเป็นเวลา3 วันนะคะเปิดมานี่เลยก็จะเป็นน้ำซาวข้าวเปลือกส้มซึ่งหอมมากๆเลยมีกลิ่นส้มอ่อนๆให้เราเทเก็บใส่ขวดอันนี้พี่เทใส่ขวดสเปรย์เก็บไว้นะคะเราก็จะมาสเปรย์ใส่ผมก่อนที่จะสระทำได้วันเว้นวันเลยนะคะตัวนี้เพราะว่ามันอ่อนแล้วก็ไม่แพ้แล้วก็ไม่แรงต่อหนังศีรษะด้วยเด็กๆก็ใช้ได้นะคะน้ำข้าวเปรียบเหมือนสุดยอดคอนดิชเนอร์นะคะเพราะว่าจะให้ผมนุ่มสลวยเงางามแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ยังแก้รังแคได้ด้วยให้ใช้สูตรนี้ฉีดลงไปที่ผมนะคะก่อนที่เราจะสระเนี่ยฉีดไปนะคะและที่สำคัญเราต้องนวดด้วยนะให้ทั่วผมเลยนวดเพื่อว่าให้น้ำข้าวตัวเนี้ยซึมลงไปที่ผมของเราแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งถึง1 ชั่วโมงสระออกด้วยแชมพูอ่อนนะคะสูตรนี้นะคะยังมีคุณสมบัติแก้คันแล้วก็ลดเชื้อราบนหนังศีรษะด้วยนะคะคนที่มีปัญหารังแคก็จะค่อยๆดีขึ้นผมงอกใหม่จะแข็งแรงนะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะต้องล้างส้มให้สะอาดเสียก่อนเพราะว่าระวังยาฆ่าแมลงที่เปลือกส้มนะคะถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Herb for Health Family ด้วยนะคะถ้ามีอะไรจะถามก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะติดตามกันได้ในไลน์นะคะขอบคุณค่ะ